เซฟมานี่หนีไปไหนจะหนีไปไหนเนาะเอาอะไรนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมีโจรเข้ามาในบ้านนะฮะผมได้ยินเสียงสัญญาณการขโมยผมเลยวิ่งเข้ามาดูโจรมันอยู่ตรงเนี้ยผมก็เลยจัดการกับมันแต่ตอนนี้มันวิ่งหนีออกไปแล้วอ่ะมันต้องตามมาเอายาต้นแบบแน่ๆเลยดีนะที่สัญญาณการขโมยดังขึ้นซะก่อนออนติดตั้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะคุณออนคะมุนโทรแจ้งตำรวจแล้วค่ะใช้ตรวจกำลังมาค่ะคุณค่าส่งยาต้นแบบไปที่มูลนิธิอนามัยโลกห้ามไว้ใจใครทั้งสิ้นถึงเป็นคนใกล้ตัวก็ไว้ใจไม่ได้คนที่ลั่นกระสุนปืนไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่นีน่าลายนิ้วมือฆาตกรน่าจะอยู่บนขวดยาต้นแบบเพียงหลับตาเธอคงได้ยินฉันบอกว่ารักแค่เพียงกอดกันเธอคงได้ยินฉันบอกว่าฉันไม่ต้องการเสียเธอไปแค่เพียงจับมือคงสื่อความคิด